จากพาร์ทที่แล้วที่ผมได้ลองจัดตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ตามที่ผมคิดเอาไว้ผลลัพธ์ที่ออกมามันพอดีโดยที่ผมไม่ต้องปรับอะไรเลยเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นลงตัวกับทุกตำแหน่งของมันแล้วพาร์ทนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่ทุกคนเห็นภาพทั้งหมดในหัวของผมจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับวันถัดมาช่างก็เข้ามาทำการติดตั้งทีวีให้หลังจากสั่งได้ไม่ถึง5วันซึ่งเป็นทีวี LG Mini LED ขนาด65นิ้วผมได้มาในราคาไม่ถึง 20,000 บาทแล้วก็จะมีต้นไม้ปลอมที่ผมเอามาวางบังกล่องพักสายไฟอีก2อย่างก็จะเป็นถังขยะเล็กๆแล้วก็เครื่องฟอกอากาศหลังจากนั้นผมก็จะมาเริ่มทำตรงโซนโต๊ะคอมโดยเริ่มจากติดตั้งขาโต๊ะเข้ากับท็อปโต๊ะก่อนจากเดิมเขาจะกำหนดจุดกลางโต๊ะเป็นตำแหน่งขาโต๊ะแต่ผมจะขยับมันเข้าไปชิดขอบมากขึ้นจะได้มีพื้นที่เหยียดขาใต้โต๊ะเพิ่มพอติดขาโต๊ะเสร็จผมก็จะมาทำการติดรางเก็บสายไฟใต้โต๊ะซึ่งผมจะหันด้านที่เห็นสายไฟเข้าด้านในเพราะเวลาผมก้มลงไปหรือว่าเดินมาจากที่ไกลๆจะได้ไม่เห็นสายไฟให้รกสายตาหลังจากนั้นผมก็มาทำการติด LED ใต้โต๊ะซึ่งเป็น LED ของเก่าที่ผมเคยมีติดไว้อยู่แล้วปกติผมจะติดไว้ขอบโต๊ะด้านหลังเพื่อให้มันสะท้อนกับกำแพงด้านหลังแต่ตอนนี้ผมมี LED ตรงกำแพงอยู่แล้วผมเลยหันมาติดใต้โต๊ะแทน ติด LED เสร็จผมก็มาลองวางท็อปโต๊ะปรากฏว่าขาตรงกลางมันสูงกว่าลิ้นชักทั้งสองข้างขาโต๊ะมันมีแผ่นดำๆตรงกลางมันสามารถถอดออกได้เพื่อให้มันต่ำลงผมเลยลองถอดดูปรากฏว่ามันยังไม่พอดีผมเลยต้องหาไอตัวคล้ายๆกับแผ่นยางกันลื่นมาติดรองอีกทีความหนาของมันทำให้ขาโต๊ะกับลิ้นชักทั้งสองด้านอยู่ในระดับที่เท่ากัน หลังจากจัดการโต๊ะได้เข้าที่เข้าทางดีแล้วถัดจากนี้ก็จะเป็นส่วนของอุปกรณ์ต่างๆบนโต๊ะคอมเริ่มด้วยแขนจับจอแขนจับจอที่ผมเลือกมาก็จะเป็นแบรนด์ของ Human Neck ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าดีไซน์สวยแล้วก็มีไฟ RGB แล้วก็รองรับจอได้ถึงขนาด 45 นิ้วเผื่อไว้อนาคตผมได้มีโอกาสเปลี่ยนไปใช้จอใหญ่ๆบ้าง ผมจะยึดแขนจับจอเข้าตรงกลางโต๊ะพอดีบริเวณใกล้ๆกับขาโต๊ะก่อนจะติดตั้งผมจะใช้เป็นแผ่นรองแขนจับจอของ Ergonos มาลองไว้ก่อนเพื่อป้องกันโต๊ะพังเวลาหนีบเป็นนานๆแล้วก็จะมีแท่นวางจอของ Ergonos ที่ผมซื้อมาเพื่อจะวางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นของตกแต่งโต๊ะไปในตัวด้วย
พอประกอบแขนจับจอกับแท่นวางจอเรียบร้อยแล้วขั้นตอนถัดไปผมจะเริ่มจัดโต๊ะแล้วก็จัดสายไฟที่มันรกๆให้เรียบร้อย วันถัดมาผมก็จะเอาเก้าอี้มาประกอบที่ผมซื้อมาก็จะเป็นของแบรนด์โอซามะรุ่นไททันเก้าอี้ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นชิ้นแรกก่อนที่จะเริ่มลงมือทำห้องซะอีกผมกลัวมันจะหมดเลยรีบซื้อเก้าอี้ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 6,400 บาทซึ่งในความคิดผมแบรนด์นี้ทำสีขาวออกมาได้สวยที่สุดแถมราคายังดีที่สุดด้วยเมื่อเทียบกับความสวยงามและคุณภาพที่ได้ประกอบเก้าอี้เสร็จผมก็เอากรอบรูปดิจิตอลแล้วก็นาฬิกามาลองวางตรงชั้นวางของดูว่าเหมาะไหมสรุปว่าสำหรับผมมันเป็นจุดที่เหมาะที่สุดแล้วพอมันมีทีวีดีๆแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องเล่นเกมดีๆมันถึงจะทำให้ผมเรียกว่าห้องในฝันได้อย่างมั่นใจที่ผมซื้อมาก็จะเป็น PS5 Slim แบบใส่แผ่นผมซื้อมาจากร้าน Happy Console ในราคา 19,400 นิดๆ P5 เครื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดในโปรเจกต์นี้แหละเพราะนี่คือเครื่อง PlayStation เครื่องแรกในชีวิตของผม เพื่อเพิ่มอรรถรสในการดูหนังและการเล่นเกมของผมมันก็ต้องมีไฟที่ซิงค์ตามสีจอได้อันนี้ก็จะเป็น Govee AI Sync Box 2 ที่รองรับ 4K 144Hz แล้วก็ 8K ที่ 60Hz การติดตั้งก็ง่ายๆแค่เช็ดฝุ่นด้านหลังจอออกให้หมดก่อนแล้วก็เอา LED มาติดด้านหลังทีวีให้ครบทั้ง4ด้านจากนั้นก็ต่อสาย HDMI เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยแต่รุ่นที่เป็น Sync Box แบบเนี้ยมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรามีกล่องทีวีหรือว่าเครื่องเล่นเกมต่อผ่านมันเท่านั้นมันไม่สามารถต่อกับทีวีโดยตรงได้มันจะแตกต่างจากรุ่นที่มีกล้องที่ตรวจจับภาพบนหน้าจอทีวี
ต่อมาผมก็จะมาเปลี่ยนจอหลักจาก IPS เป็น Mini LED ของ TCL แทนซึ่งผมจะเอาจอ ASUS ที่เป็นจอหลักเดิมเนี่ยไปไว้เป็นจอรองแทนที่ผมเปลี่ยนเป็น Mini LED เนี่ยเพราะว่าผมติดใจภาพตอนที่ผมได้ดูทีวีมันเป็น Mini LED เหมือนกันสีมันสวยไม่เท่าไหร่แต่พอฉากที่มันมืดเนี่ยหรือว่าตอนที่มันตัดจบครั้งแรกที่ผมได้เห็นเนี่ยผมนึกว่าแบบเฮ้ยใครปิดทีวีวะผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะนี่ขนาด Mini LED นะเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็น OLED เนี่ยจะขนาดไหนมาถึงคีย์บอร์ดกับเมาส์กันบ้างทั้งสองอย่างจะเป็นของ Gava Star หมดเลยนะครับคีย์บอร์ดจะเป็นรุ่น K1 สีขาวส่วนเมาส์จะเป็นรุ่น M1 สีขาวเหมือนกันที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าคีย์บอร์ดกับเมาส์อันเดิมอ่ะมันดูเด่นออกมาจากโต๊ะมากเกินไปอันใหม่มันจะทำให้ดูเหมือนเข้ากับโต๊ะมากขึ้นเหตุผลที่ผมเลือกของ Gava Star เพราะว่ามันดีไซน์สวยแปลกตาดีผมไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่ทำออกมาในลักษณะแบบนี้มันเลยน่าสนใจสำหรับผม ส่วนแขนจับไมค์ผมก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นสีขาวแบบ low profile ที่เปลี่ยนเพราะว่ามีหลายเหตุผลแรกเลยก็คืออันเก่ามันเป็นสีดำเหตุผลที่2ก็คือของเก่ามันเก็บสายได้ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เหตุผลสุดท้ายก็คือของเก่ามันเป็นแบบ high ทำให้มันบังสายตาผมในบางครั้ง อย่างสุดท้ายที่ผมจะให้ดูก็คือจุดวางโมเด็มกับจุดชาร์จมือถือซึ่งมันเป็นพื้นที่เหลือผมเลยเอากล่องรองเท้ามาวางแทนตอนแรกผมจะหาชั้นวางของมาวางแต่มันไม่มีขนาดที่มันพอดีกับจุดนี้ผมเลยหาท็อปไม้ใน Shopee มาวางบนกล่องรองเท้าแทนมันเลยกลายเป็นจุดที่ใช้ประโยชน์ได้ดีเกินคาดเลยโปรเจกต์นี้ก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะครับจากเดิมที่ห้องรกๆเฟอร์นิเจอร์เก่าๆโทนมืดๆสีห้องเสื่อมจนเป็นฝุ่นกำแพงที่ทะลุจนเห็นอีกห้องหนึ่ง แล้วเราก็เริ่มทำจากการย้ายของขูดสีเก่ารื้อผนังเลื่อยไม้เอาไม้ติดกับโครงทาสีติดระแนงติด LED แล้วก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
แต่ก่อนที่จะไปดู after ผมขอฝากเว็บของผมที่เอาไว้เป็นที่รวมพิกัดของทั้งหมดตั้งแต่ EP แรก โดยบางชิ้นอาจจะมีความเห็นของผมเขียนไว้บ้าง ใครอยากอ่านหรือว่าอยากซื้อตามก็กดเข้าไปดูได้เลยครับที่ www.longmadu.com ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการรับชมโปรเจกต์นี้ของผมด้วยครับ ผมยังไม่รู้ว่าอนาคตผมจะทำคอนเทนต์อะไรต่อไป ถ้าทุกคนอยากเห็นผมทำอะไรคอมเมนต์แนะนำผมได้เลยนะครับ งั้นคลิปนี้เราจากกันไปด้วย after ของห้อง ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say,